คุณกำลังจะมีชื่อเสียงค่ะเอาละค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วกดเซฟรายการโปรดและคอมเมนต์ไว้เลยว่าน้อมรับชื่อเสียงนะคะไพ่บอกมาเลยนะคะว่าคุณนะคะมีเกณฑ์ได้ออกไปศึกษาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับสายงานนะคะและมีโอกาสได้ทำงานไกลจากที่อยู่อาศัยไกลจากบ้านเกิดนะคะแล้วจะดีนะคะและการที่คุณได้ศึกษาอะไรบางอย่างมาจะมาช่วยในการทำงานได้ดีแต่ถือว่าหนักไหมงานหนักหลายเท่าตัวแต่ที่สำคัญมันคุ้มเหนื่อยคุ้มหนักเพราะคุณจะมีชื่อเสียงในแวดวงการทำงานถ้าเป็นครีเอเตอร์ช่วงนี้แสงส่องของคุณแล้วหรืออาชีพอื่นๆนะคะคุณจะประสบความสำเร็จอันยอง